สวัสดีค่ะน้องเพลิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ เราจะมาเล่นเปียโนค่ะ ชื่อเพลงอะไรคะ ชื่อเพลง Sailing Sailing อ่ะ มา พร้อมไหมคะ พร้อมก็ได้ พร้อมก็ได้1 2นิ้ว3ทั้งคู่โซ2 3ฟาไปตาตาตานิ้ว4 3ทั้งคู่ดีมากไป2 3 2โอเคเก่งมากค่ะน้องเพลินเย่เล่นได้แล้วใช้เวลาเรียนเท่าไหร่คะนานเท่าไหร่คะชั่วโมง ครึ่งได้ไหม ชั่วโมงครึ่งเกินเวลามากเลย โอเค